สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะจะบอกว่าเรื่องหนึ่งนะคะที่มีคนขอวิวมาเยอะมากใน Channel นะก็คืออยากให้วิวเล่าเรื่องอาหารไทยค่ะแต่อย่างที่ทุกคนรู้นะบ้านวิวก็ค่อนข้างจะเป็นคนจีนนะคะดังนั้นนะคะเรื่องที่วิวมาเล่าต่างๆเนี่ยส่วนมากก็จะมาจากตำรานู่นนี่นั่นใช่ไหมพอมันเป็นเรื่องอาหารเป็นเรื่องศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยนะคะบางทีมันก็มีอะไรที่มันอยู่นอกตำราแล้วก็มันต้องอาศัยคนที่มีประสบการณ์จริงๆนะคะดังนั้นนะคะตามคำเรียกร้องของทุกคนเลยวันนี้วิวก็เลยมาหาผู้รู้ด้านอาหารไทยค่ะเชฟป้อมนั่นเองค่ะวันนี้นะคะวิวชวนอาป้อมที่ร้านอัธรสค่ะโอเคตอนนี้อาป้อมรออยู่ข้างในแล้วเรารีบเข้าไปด้านในกันดีกว่าค่ะแต่ก่อนจะตามไปฟังเรื่องอาหารไทยกันอย่าลืมกดติดตามวิวครบทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter อะไรต่างๆจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอสนุกๆแล้วก็ข่าวสารดีๆจากช่อง Point View ค่ะโอเคตอนนี้พร้อมจะตามวิวเข้าไปข้างในไปฟังเรื่องที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วก็ตามเข้ามาเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับอาป้อมเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาป้อมสวัสดีค่ะก็วันนี้วิวอยากจะมาขอความรู้เรื่องอาหารไทยค่ะเพราะว่าวิวเนี่ยไม่มีความรู้อะไรเลยคือเรียกได้ว่ามีอะไรให้ทานก็ทานไปแบบนั้นเลยค่ะอย่าเรียกว่ามาขอความรู้เลยเรียกว่าเรามาคุยกันดีกว่าอาป้อมโชคดีที่ว่าพื้นฐานที่ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่อยู่กันในหลายรุ่นนะคะแล้วก็เป็นหลายรุ่นที่เน้นวัฒนธรรมการกินในบ้านเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้รับประทานอาหารนอกบ้านกันขนาดซึ่งการอยู่หลายรุ่นในบ้านเนี่ยค่ะมันทำให้การทานอาหารเนี่ยมันแบบแตกต่างจากการทานอาหารนอกบ้านสมัยนี้มากไหมคะจริงๆแล้วนั่นมันคือวิถีชีวิตในความเป็นไทยอย่าเพิ่งมองสมัยนี้นะคะก็คือใน1หลังคาเรือนเนี่ยมันจะมีคนมากกว่า1รุ่นอายุก็เหมือนที่เราดูในหนังในละครปกติที่แบบว่าตายายอุ้มหลานวิ่งรอบเอาครอบครัวพื้นฐานไทยธรรมดาที่มาจากสังคมเกษตรกรรมก็คือปู่ย่าตายายอยู่บ้านละพ่อแม่ออกไปทำนาละลูกถ้ายังเล็กอยู่ก็อยู่กับปู่ย่าตายายนะคะถ้าโตหน่อยไปเรียนที่วัดเวลาคุณภาพของครอบครัวคือเวลาอาหารก็คือทุกคนนั่งล้อมวงรวมกันทานข้าวคือสมัยนี้เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือชอบเสิร์ฟกันแบบฝรั่งเริ่มต้น appetizer ซุปเมนคอร์สตามด้วยของหวานจริงๆไม่ใช่ของไทยถ้ามากินอย่างนั้นลองนึกดูซุปบอกต้มยำซดไปเผ็ดตายเลยแต่จริงๆแล้วต้มยำคือ1ในสำรับก็คือคนไทยสมัยก่อนทานข้าวเป็นสำรับจริงๆถ้าแปลตรงตัวมันคือกลุ่มของถ้วยจานชามแต่มาในแง่ของการกินเป็นสำรับคำว่าสำรับเนี่ยก็คือการจัดสมดุลในมื้ออาหารสมดุลมาจากคน3รุ่นอายุสามารถกินอาหารร่วมกันได้อาหารแค่เซตเดียวเนี่ยทุกคนต้องกินด้วยกันได้เลยไม่ก็อย่างใดอย่างจะกลายเป็นว่าใครสั่งอันนี้ปุ๊บฉันกินไม่ได้อันนี้เด็กกินไม่ได้อันนี้อาหารเด็กอันนี้อาหารผู้ใหญ่แล้วอันนั้นมันจะคือเวลาคุณภาพของครอบครัวไหมล่ะค่ะรุ่นที่1กินได้รุ่นที่2กินได้รุ่นที่3กินได้ทุกอย่างบนโต๊ะมันคือรสชาติสมดุลและเอื้อกันไงต้องเรียกว่าถ้าเป็นสมัยนี้ก็เรียกว่าแบบ mix and match อะไรทำนองนี้ใช่ค่ะปู่ย่าตายายอายุเยอะแล้วฟันฟังไม่ค่อยดีกินเผ็ดมากก็ไม่ค่อยได้เพราะคนแก่กินเผ็ดแล้วจะสำลักสมัยก่อนอายุสักประมาณ40กว่าฟันก็น่าจะเริ่มไปแล้วคือไม่ต้องอะไรหรอกอาป้อมก็รู้ตัวเพราะว่าตอนนี้กินแล้วมีการสำลักโดยไม่มีเหตุผลแค่กลิ่นพริกลงในคอนิดเดียวเนี่ยเราจะสำลักเหมือนจะตายเอาเลยทั้งที่ปกตินี่กัดพริกขี้หนูสดๆไม่มีปัญหาดังนั้นเนี่ยในรุ่นกลางคือรุ่นที่2คือรุ่นพ่อแม่กินพริกเผ็ดได้แต่คุณปู่คุณย่ากินไม่ได้แล้วคุณปู่คุณย่ากินอะไรหรอคะก็กินของทอดกินน้ำแกงหรือต้มยำให้มันเบาลงเพื่อที่ฟันน้อยๆได้เคี้ยวได้ซึ่งก็น่าจะเป็นอาหารคล้ายๆกับอาหารของฝั่งเด็กเหมือนกันคล้ายๆแต่เด็กเนี่ยอาจจะกินแบบเนื้อหมูไก่ที่มันแข็งแรงกว่านั้นได้แต่คุณย่าคุณยายกินไม่ได้แล้วขอกินหมูสับละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เด็กๆสามารถกินหมูทอดทั้งชิ้นได้โดยไม่มีปัญหาหรือว่าในถ้วยหนึ่งเนี่ยเราจะไม่เรียกไข่พะโล้เราจะเรียกหมูหวานกับไข่ต้มเค็มเพราะของไทยไม่มีเครื่องพะโล้พะโล้นี่ไม่ใช่อาหารไทยพะโล้นี่คือจีนค่ะคือ five spice แต่การต้มเค็มหมูหวานกับไข่ต้มเค็มเนี่ยเอาง่ายๆพูดกันจนฮิตว่ามันคือไข่พะโล้แต่กินเข้าไปมันไม่มีผงพะโล้ไม่มีซีอิ๊วดำแต่มันดำได้ด้วยการเคี่ยวน้ำตาลแต่ในขณะเดียวกันหมูหวานไข่ต้มเค็มคุณปู่ย่าตายายกินไข่ได้แต่ไม่ไหวละเคี้ยวหมูไม่ไหวละก็เป็นหน้าที่ของเด็กเล็กแต่ในขณะเดียวกันหน้าที่ของหมูหวานไข่ต้มเค็มเอาไปทำอะไรเวลาคุณพ่อคุณแม่เผ็ดจากน้ำพริกก็กินไข่กับหมูหวานแกล้มคือมันเหมือนทุกอย่างในสำรับมันโดนจัดมาเพื่อให้ช่วยกันและกันเพื่อแบบว่าใช่ค่ะนี่คือวิถีของคนไทยอย่างนี้แปลว่ามื้อหลักที่สุดของคนไทยก็เป็นมื้อเย็นคอนเซ็ปต์ที่บอกว่ามื้อเช้ากินอย่างราชานี่ไม่มียังไม่เข้ามาอันนั้นคือการดูแลสุขภาพ
ในสมัยหลังเราก็ได้ฟังเรื่องอาหารกันไปคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่อาหารจริงๆกันดีกว่า เริ่มจากจานของว่างไม่ใช่จานเรียกน้ำย่อยนะของว่างระหว่างมื้อเนี่ยแล้วเมื่อไปที่อาหารเต็มๆสำรับแล้วเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างให้อาป้อมค่อยๆเล่าให้เราฟังค่ะไป ในวันนี้นะคะเราสั่งของกินเล่นอันเนี้ยน่าสนใจ ค่ะ คือคำว่าเมี่ยง ม เมี่ยงก็คืออาหารที่เราต้องใช้การเคี้ยว แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเมี่ยงมาจากอะไรล่ะคะเราสามารถทำน้ำเมี่ยงเคี่ยวน้ำเมี่ยงน้ำตาลน้ำปลามะพร้าวอันนี้ก็แล้วแต่สูตรใครนะ ค่ะ เคี่ยวไว้แล้วก็เก็บใส่โหลมะพร้าวคั่วก็เคี่ยวไว้แล้วกุ้งแห้งก็มีอยู่แล้วหัวหอมพริกขิงอะไรเหล่านี้เรามีอยู่ในบ้านดังนั้นสิ่งที่สามารถนำมาทำเมี่ยงได้ใบชะพลูใบทองหลางกลีบบัวจริงๆแล้วข้างในเหมือนกันหมดเลย ก็คือเรามีทุกอย่างอยู่แล้วแหละเอ้ยวันนี้ ใช่ บังเอิญได้ดอกบัวมาอาจจะค้นของในบ้านมายัดรวมกัน ใช่ มันเหมือนกับมีแขกมาเยี่ยมตอนบ่ายๆอ้าวหิวไหมอันนี้มาเพลินคือปกติเนี่ยเขาไม่ได้จัดมาแบบนี้เขาจะกรองทุกอย่างแล้วก็เลือกใส่เอาเอง โอ้ กินไปคุยไปมันเป็นความเพลิดเพลินและเหมือนกับแบบใครมาถึงเรือนชันต้องต้อนรับ เชิญอาป้อมก่อนเลยค่ะ เวลาเรากินนะ เพื่อจะให้เข้าปากได้ง่าย ๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคนไทยอ่ะเป็นคนสุภาพ ค่ะ เราก็รับประทานให้มันละเมียดนิดหนึ่งโดยการจับแล้วก็ไขว้เข้าไปอย่างนี้จริงๆแล้วการไขว้เนี่ยเขาจะไขว้ก่อนที่พับกลวยก่อนที่จะใส่เครื่องเข้าไป เหมือนที่บอกเวลามาเนี่ยเขาไม่ได้จัดอย่างนี้ แต่พับกลวยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็หยิบมะพร้าวใส่กุ้งใส่มะนาวใส่พริกแล้วก็ค่อยเอาน้ำเมี่ยงนี่สูตรบ้านใครบ้านมันใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติแล้วด้วยวิธีนี้เราจะเข้าปากได้ง่ายขึ้น ขออนุญาตทำสิ่งหนึ่งก่อนค่ะคือเขี่ยพริกออกนั่นเอง บีบดีๆเข้าเลย สิ่งที่เราเจอในปากความมันความเค็มของกุ้งแห้งเค็มหวานๆของน้ำเมี่ยงเปรี้ยวมะนาวหอมผิวมะนาวตามขึ้นมาด้วย ครบมากคำเดียวค่ะ ใช่ในคำเดียวครบแอบมีขิงแก่เพื่ออะไรเหรอคะ คนไทยเนี่ยเมื่อไหร่ที่กินไขมันประมาณมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะใส่ขิงเพื่อเป็นการรักษาท้อง คือเหมือนกับว่าเขาเตรียมไว้ละตอนนี้เรากินอะไรที่เป็นไขมันเราต้องใส่อะไรแก้ไขมันเข้าไปด้วยในคำเดียว เพราะว่าเห็นไหมว่าคนไทยเมื่อก่อนมีไหมคะความดันโลหิตไขมันในเส้นเลือดหัวใจไม่มี ทั้งที่กะทิอะคนไทยก็กินมาตั้งนานแล้วหมู จริง 3 ชั้นก็กินมาแล้ว ค่ะ มันกุ้งอีกได้ข่าวว่าตอนอยุธยานี่เรากินมันกุ้งแล้วทิ้งเนื้อเลยใช่ไหมคะ รุ่นคุณพ่อพี่อะจำได้เลยบ้านเรา ค่ะ อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาสมัยนั้นลงไปว่ายเล่นในแม่น้ำได้พ่อเล่าว่าพ่อกระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเล่นเนี่ยนะตรงเสาของท่ามีกุ้งกล้ามกรามเกาะอยู่ โอ้โห คือตัวใหญ่มากอะ ค่ะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่หาง่ายแล้วก็ไม่ได้แพงมหัศจรรย์แบบสมัยนี้ ทุกวันนี้กิโลละ1,600อะไรอย่างนี้นะคะ ใช่ค่ะ อ่ะในที่สุดนะคะ หลังจากที่เรานั่งทานของว่างแล้วก็คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว อาหารสำรับจริงก็มาแล้วค่ะ ดังนั้นนี่คืออะไรยังไงบ้างคะเนี่ยอาป้อม อย่างวันนี้เนี่ยที่จัดมาให้ดูนะคะ มันเป็นการกินอาหารแบบสำรับที่เมื่อกี้เราเกริ่นไปจำได้ไหมคะ ค่ะ นั่นก็คือว่ามีอาหารที่เป็นเผ็ดผักสด อืม ปลาทูทอด ค่ะ แค่จานเนี้ยน่าจะกินได้ทั้ง3รุ่นเลย จานเดียวเนี่ยนะ นะคะ คะจานเดียวกันก็คือเด็กหน่อยก็กินปลาทู ค่ะ นะคะข้าวคลุกปลาทูยังกินน้ำพริกไม่ไหว อืม พ่อแม่นี่เหมาได้ทั้งจานพ่อปู่ย่าตายายเนี่ยอาจจะต้องรับประทานผักนิ่มๆ แล้วก็แตะน้ำพริกแค่น้อย อืม ๆ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยมันสามารถที่จะสอนให้เด็กรุ่นเล็กๆเนี่ยหัดเริ่มรับประทานเผ็ดได้ด้วย ลองแตะๆนิดหน่อย ใช่ ค่ะ แตะแล้วชอบให้รสชาติเป็นยังไง คนไทยก็จะเริ่มคุ้นกับกลิ่นกะปินะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบพื้นฐานในครัวไทย นี่แปลว่าโอ๊ยเด็กอยู่อย่าเพิ่งกินอย่าไปแตะมันเลยเนี่ยเป็นการ อ่า สอนที่ผิด เพราะว่ามันจะ ใช่ ทำให้กินไม่เป็นในอนาคต ให้แตะอยากกินเดี๋ยวเผ็ดก็จะได้รู้เองว่ากินเข้าไปแล้วเผ็ด โอ้ นะคะ เด็กก็จะต้องเผชิญปัญหาทุกอย่าง ค่ะ ซึ่งอะไรพี่ฝากไว้อย่างหนึ่งพ่อแม่สมัยนี้เลี้ยงลูกแบบว่า over protect ปกป้องมากเกินไป อืม บางครั้งไม่ได้ให้ลูกเรียนรู้ที่จะแพ้ ไม่ได้ให้ลูกเรียนรู้ที่จะผิด ลูกคุณก็ผิดได้ ลูกคุณก็แพ้ได้ เพราะในวันข้างหน้าถ้าคุณไม่สามารถตามปกป้องเขาได้แล้ว ถ้าเขาต้องผิดต้องแพ้ขึ้นมาในตัวเองเขารับไม่ได้ แล้วใครรับผิดชอบ จริงด้วยค่ะ เป็นข้อคิดที่แบบดีมาก เห็นไหมแม้กระทั่งเรื่องกินก็ยังสอนได้นะคนเรา ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องจิ้ม ค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเครื่องจิ้ม ซึ่งเครื่องจิ้มมีอะไรอีก เครื่องจิ้มก็อาจจะมีหลนซึ่งเป็นกะทิ อืม แต่ในวันนี้เอาพื้นบ้านเลยคือน้ำพริกกะปิเนี่ยรับประทานกับปลาทู ผักทอด ผักสด ผักลวก ค่ะ คือดอกสโหนนะ ค่ะ เมื่อน้ำพริกกะปิแซ่บแล้ว ค่ะ แกงที่จะมาคู่กัน สามารถเป็นแกงกะทิได้ อืม วันนี้เนี่ยใช้แกงเผ็ดเป็ดย่าง
ค่ะ แกงเผ็ดเป็ดย่างเนี่ยทำไมเป็นแกงเดียวที่ต้องใส่สับปะรดล่ะ ไม่รู้สิคะ คือเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยเป็ดบ้านไก่บ้านเหนียวค่ะ อ๋อ เขาออกกำลังของเขาทุกวันเนี่ยพอเชือดมากินเหนียวย่างแล้วเหนียวทำยังไง การที่จะทำให้เนื้อเป็ดนุ่ม นั่นคือการใส่สับปะรดเข้าไป นั่นคือภูมิปัญญาของคนไทยมันจะเป็นตัวเอนไซม์ที่ไปย่อยให้เป็ดนุ่มดังนั้นถ้าไปเห็นแกงเผ็ดเป็ดย่างที่ไหนที่สับปะรดหน้าตาสดเกินไปนะมันไม่ใช่มันต้องใช้เวลาให้สับปะรดเนี่ยเขาไปช่วยเป็ดให้นุ่มก่อนแล้วถึงใส่เครื่องอื่น ก็คือเหมือนกับว่าเคี่ยวไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเติมอย่างอื่นแล้วเสร็จแล้วอาหารไม่ต้องว่าอะไรทุกอย่างมีวิวัฒนาการดังนั้นในวันนี้อาจจะเปลี่ยนเพิ่มลิ้นจี่บ้างเพิ่มองุ่นบ้างอะไรบ้างแต่เห็นไหมว่าเขาก็ยังคงความมีสับปะรดอยู่ในนี้ให้มันนิ่มยังไงก็เป็นสับปะรดไม่ใช่ไม่เป็นสับปะรดนะคะในเมื่อมีแกงแล้วเผ็ดแล้วนี่ก็เผ็ดอีกมีนี่แกล้มจานนี้เนี่ยเห็นที่เขียนไว้คือหมูฮ้องเนี่ยคือเหมือนกับเป็นหมูต้มเค็มของทางภูเก็ตนะคะจะเป็นลูกผสมระหว่างหมูต้มเค็มของไทยกับหมูพะโล้เพราะว่าภูเก็ตก็คนจีนค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าก็ยังผสม3เกลือนั่นคือรากผักชีกระเทียมพริกไทยแบบไทยอยู่ชอบชื่อมากค่ะ3เกลือใช่3เกลืออันนี้เขาจะเรียกกัน3เกลือเพราะขี้เกียจพูดอะรากผักชีกระเทียมพริกไทยยาว3เกลือจบเราจะเข้าใจนะคะแล้วก็ถ้าเป็นหมูฮ้องเนี่ยสามารถใส่ผงพะโล้เข้าไปด้วยผงพะโล้ก็คือประกอบไปด้วยอบเชยก้านพลูลูกจันทร์ลูกกวานแล้วก็พริกไทยลงไปประมาณนี้นะคะเพราะภาษาจีนมาจากคำว่า five spice นะคะก็คือเครื่องเทศ5อย่างเครื่องเทศของจีนก็ผงพะโล้นั่นเองนะคะแล้วก็เคี่ยวจนหมูนุ่มแต่น้ำตาลในหมูฮ้องหรือหมูพะโล้ทั้งหลายนี่ก็จะไปรัดทั้งไข่ทั้งหมูให้ผิวตึงนะคะแต่อันนี้ก็คืออาหารจานไข่และหมูซึ่งลูกเล็กกินได้ไงและเป็นอาหารแก้เผ็ดของรุ่นใหญ่ก็คือเห็นเด็กกินอยู่โอ๊ยอันนี้เผ็ดจังเลยไปแย่งเด็กนิดนึงใช่ค่ะทีนี้เจอความหนักแล้วเรามาเบาด้วยยำสมัยก่อนน่ะตามบ้านชนบทไทยอ่ะเขามีหัวปลีอยู่แล้วก็เลยเอาหัวปลีมายำแต่รสยำหัวปลีทำไมถึงสั่งมาในวันนี้ก็เพราะว่าเรามีน้ำพริกเผ็ดเปรี้ยวแซ่บอยู่แล้วถูกไหมคะยำหัวปลีเขาจะนวลๆเพราะเขาจะเป็นยำที่ใส่หัวกะทิลงไปหัวกะทิแล้วก็มะพร้าวคั่วนะคะเพราะงั้นความสดชื่นที่ไม่ถึงกับปี๊ดป๊าดเกินไปแล้วจบด้วยแกงจืดจะแกงจืดอะไรก็ตามทีไว้ล้างปากคุณย่าคุณตาคุณยายได้คล่องคอหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวข้าวแข็งติดคอทีนี้หนูแอบถามนิดนึงได้ไหมคะเห็นว่าตอนนี้เรามีช้อนส้อมอะไรเสร็จเรียบร้อยเลยแต่ว่าจริงๆแล้วอะเท่าที่เคยอ่านมาคนไทยสมัยก่อนเขาใช้มือเปิบใช่ไหมคะใช่ค่ะใช้มือเปิบแต่คนไทยก็ไม่ใช่ไม่มีช้อนนะอย่างพวกนี้เขาก็จะใช้ช้อนตรงกลางแต่บางอย่างเนี่ยเขาจะใช้มือหยิบเช่นการแกะปลาทูหรือว่าการหยิบผักซึ่งนี่ก็เคลียร์เลยใช่ไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมาหนูสงสัยมาตลอดเลยว่าแบบเปิบมือแล้วเนี่ยเราจะไปแบบว่าซดซุปได้ยังไงเขาก็ยังมีช้อนกลางอยู่นะคะในแต่ละอันเนี่ยมีแล้วก็ด้วยความที่ถ้าในบ้านนึงสนิทกันบางบ้านก็สามารถซดช้อนเดียวกันไปได้เลยซึ่งจริงๆเราฟังดูอาจจะไม่ถูกสุขลักษณะแต่บางครั้งเนี่ยในความสนิทสนมแล้วก็เมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้เชื้อโรคเยอะขนาดนี้นะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คืออาจสามารถจะตักมาใส่ช้อนตัวเองแล้วก็ค่อยซดน้ำซุปได้เช่นกันค่ะทีนี้หนูแอบอยากขออย่างนึงค่ะคือสงสัยมานานและอยากรู้ว่าตลอดชีวิตเลยเวลาเขาเปิบมือนี่เขาเปิบยังไงคะมันไม่เล็กหรออย่างแรกเราล้างมือก่อนก็คือต้องมีช่วยไว้ใช้ล้างมือก่อนถ้าอยู่ในบ้านนี่ก็อาจจะต้องวิ่งไปโอ่งหลังบ้านนะคะและเอาข้าวใส่จานข้าวนี่คือสิ่งเดียวที่คุณมีเป็นเจ้าของในโต๊ะอาหารนั่นคือการตักข้าวใส่จานยิ่งถ้าสมมติว่าบ้านไหนมีนานะข้าวใหม่นี่โอ้โหมันจะเกาะเป็นก้อนในแง่ของน้ำพริกปลาทูอย่างแรกเลยเราก็แกะเนื้อปลาทูที่เราจะกินมาในจานคือคนไทยเมื่อก่อนเขาก็ไม่ค่อยถือเท่าไหร่หลังนะการใช้มือนี่ปัญหาแกะปลาทูไม่เป็นอย่าให้เกินข้อแรกนะให้อยู่แค่นี้นะข้อแรกคือตรงนี้ใช่เห็นไหมคะของอาป้อมไม่ได้เกินโอ้ยากละงานเข้าสวยหน่อยกรีดนิดกรีดกลายนิดแล้วก็ลองคลุกไปกับข้าวมือเดียวนี่ลองเอามือนี้เก็บไว้ข้างหลังแล้วก็ใช้ปลายนิ้วคลุกอย่างนี้ก่อนคลุกเสร็จแล้วเราตักน้ำพริกใส่นี่สมมุติเราตักน้ำพริกหยอกลงไปลองตักน้ำพริกหยอกลงไม่เป็นไรหนแรกเก้งก้างหน่อยเราเหมือนกับต้องจับอย่างนี้นะให้ใช้5นิ้วเนี่ยแล้วก็บีบปึ๊ดคือให้มันค่อนข้างจับอย่างนี้เห็นไหมคะจับนี่บีบเข้าไปบีบ5นิ้วรวมเข้าไปไม่อยู่กดด้วยกดที่จานแล้วบีบเข้าไปกดที่จานแล้วบีบเข้าไปค่ะนั่นปั้นหลายคำจังเลยล่ะพอแล้วก็เราจับอย่างนี้ปึ๊ดพ
ผลักเข้าไปใช้นิ้วโป้งผลักเข้าไปเหมือนช้อนอ่ะเหมือนตรงนี้เป็นช้อนแล้วใช้นิ้วโป้งผลักเข้าไปเสร็จแล้วเราก็รับประทานผักแกล้มในขณะเดียวกันคนไทยเมื่อก่อนเขาก็คงไม่กินแกงโชคขนาดนั้นลองตักแกงเผ็ดเป็ดย่างแล้วเดี๋ยวเราจะแกล้มด้วยไข่พะโล้อันนี้มีน้ำแกงก็ต้องกดแรงหน่อยน้ำแกงต้องคลุกก่อนใช่แล้วก็บีบถูกต้องบีบให้อยู่ปุ๊บไม่ต้องขึ้นทั้งหมดก็ได้แล้วดันเข้าปากแขนกลางใช่กินให้ละเมียดนิดนึงคือแขนเนี่ยอยู่ใกล้ๆตัวหนึ่งแล้วก็แค่นี้เองพอรู้สึกว่าสมมุติว่ากินแกงเผ็ดพอมันเผ็ดก็ตักไข่ขอบคุณค่ะแล้วก็กินกับข้าวบางคนเนี่ยอันนี้ที่บ้านก็เคยกินนะคะมันไม่ต้องเปิดข้าวทุกคำเราอาจจะต้องกินแบบนี้ก็คือแล้วค่อยเปิดข้าวตามหนีบแขนลงมานิดนึงกดก่อนนี่หยิบข้าวเหนียวเลยแล้ววิธีการจับนี่มันมีแตกต่างอะไรกันยังไงไหมคะว่าแบบก็คือเขาบอกว่าถ้าหัดดีๆแล้วเนี่ยห้ามเกินข้อนิ้วบนห้ามเลอะเกินข้อนิ้วบนเพราะฉะนั้นการจิกก็คือการจับอย่างนี้ถึงจะอยู่เราสังเกตความเป็นผู้ดีได้จากความเละของมือนะคะมันก็ไม่เละเท่าไหร่ยังไม่เละเท่าไหร่แรกๆก็อย่าเกินข้อ2เท่านั้นเองค่ะแล้วก็เมื่อไหร่ที่ฝืดคอเราก็ซดน้ำซุปตักแค่นั้นเองนี่คือการกินแบบไทยแล้วอย่างนี้ค่ะเมื่อกี้อาป้อมบอกว่าอันนี้คืออาหารแบบชาวบ้านใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมติว่าอาหารชาววังมันจะต่างกับชาวบ้านยังไงอะคะคือคำว่าวังเนี่ยก็คือคำว่าบ้านที่มีเจ้าอยู่วังคือหนึ่งในคำราชาศัพท์นั่นก็คือบ้านที่มีตั้งแต่ระดับหม่อมเจ้าอยู่ขึ้นไปเขาจะเรียกว่าวังนะคะแล้วก็อาหารชาววังเช่นในวังหลวงอย่างเงี้ยก็คือเจ้าจอมต่างๆเนี่ยท่านก็มีตำหนักแล้วก็มีข้าทาสบริวารทีนี้เวลาเหลือเยอะและกลัวลูกน้องไม่มีงานทำใช่ไหมทำยังไงก็เริ่มเลยเห็นไหมอย่างเงี้ยก็ไม่เชิงชาวบ้านอันนี้เป็นชาววังดูแค่ใบบัวบกก็ยังจะต้องมามัดช่อสวยงามประมาณนี้หรือผักก็จะมาเป็นคำไม่ใช่ว่าต้องมานั่งกัดกุ้งคือชาวบ้านเนี่ยบางทีเขาจะเด็ดสดข้างบ้านมาแล้วกินไปกัดไปหรือแตงกวาเขากัดทั้งลูกเลยอันนั้นน่ะได้มันเป็นความอร่อยจากความสดนะคะแต่ว่าพอในชาววังนี่ไม่เอาไม่งามค่ะไม่งามก็ต้องค่อยๆอะไรที่เข้าปากได้ในคำเดียวเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ถ้าสมมติต้องมานั่งจกเองมันก็เก้งก้างไม่สวยก็เลยจับมาเป็นคำหมดแล้วใช่เนี่ยอย่างเงี้ยลองเข้า1คำได้นะคะทีนี้อีกข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นชาวบ้านรสชาติจะเผ็ดจัดเค็มจัดทุกอย่างจะแซ่บแต่ของชาววังที่คนมาตีความหมายผิดว่าอาหารชาววังหวานไม่ใช่ค่ะอาหารชาววังเป็นอาหารที่มีรสชาติกลมกล่อมนุ่มนวลมีสัมผัสในทุกรสบางคนคุณกินชาวบ้านมาคุณก็ต้องบอกของชาววังรสอ่อนหรือจืดเลยกลายเป็นไปตีความว่าหวานอ่ะซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เพราะว่าอาหารไทยเห็นไหมอันนี้เปรี้ยวเค็มอันนี้แกงเผ็ดออกเค็มแต่อันนี้เค็มหวานนั่นหมายความว่าอาหารแต่ละจานเขามีรสชาติของเขาไม่งั้นเราจะจัดสำรับมาทำไมก็คือใน1สำรับเขาคิดแล้วว่ามื้อนี้อันนี้ต้องคู่กับอันนี้ไม่ใช่สั่งมั่วซั่วและแกงจืดน่ะมีเปรี้ยวมีหวานไหมมันก็มีแค่เค็มของมันเพื่อที่จะเป็นน้ำซดให้คล่องคอแต่ไม่จำเป็นต้องมีรสอะไรเลยเหมือนกับกึ่งจะล้างปากนี่คือชาววังกับชาวบ้านกินเหมือนกันแล้วอันเนี้ยแกะมาให้แล้วอันเนี้ยกึ่งชาววังเนี้ยไม่มีก้างคือลอกกลางออกและเอาก้างกลางออกเอาข้างนี้ออกแล้วประกบกับเข้าไปเป็นตัวปลาทูคือความละเอียดนั่นหมายความว่าเขามีเวลาในการประณีตแต่ชาวบ้านทั่วไปทำไมเหรอคะชาวบ้านทั่วไปต้องทำมาหากินน่ะเวลาที่จะมาประณีตไม่มีหรอกการทำงานสำคัญกว่าดังนั้นเนี่ยในทุกวันความสุขของเขาคือการเจอกันแต่อาจจะไปเด็ดแตงกวามาจากต้นไปเด็ดมะเขือมาจากต้นเลยล้างแล้วกินสดๆโอ้หวานกรอบอร่อยไม่ต้องเสียเวลามานั่งตัดเข้าใจขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะเกี่ยวกับอาหารไทยทั้งหลายวันนี้ก็ขอบคุณอาป้อมมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้แต่วิวอยากแอบบอกทุกคนอีกนิดนึงค่ะคือวิวเคยมีโอกาสไปเห็นอาป้อมในอีกบทบาทนึงที่ไม่ใช่แบบว่าเชฟหรืออะไรอย่างนี้คือวิวเคยไปงานคอนเสิร์ตในสวนค่ะคอนเสิร์ตอินเดอะพาร์คแล้ววิวเห็นอาป้อมร้องเพลงด้วยถ้าสมมติว่าวิวอยากได้ยินอาป้อมร้องเพลงอีกรอบเนี่ยวิวจะต้องไปหาฟังที่ไหนอะไรยังไงไหมคะตอนนี้เนี่ยที่กลับมาก็คือกลับมาเล่นละครเพลงละครเพลงเลยเหรอคะละครเพลงซึ่งเอาใกล้ๆนี่เลยสูตรเสน่หา The Musical ก็ไม่ได้มีบทมากแต่ก็ได้เพลงที่ยากพอตัวนะคะซึ่งก็ไม่ทราบว่าเขาคิดว่าป้อมร้องอยู่เป็นประจำเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านะคะ
ก็ทรมานทรกรรมกันหน่อย แต่ป้อมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด 6 วัน10 รอบเท่านั้นนะคะใครอยากเห็นอาป้อมหรือว่าเชฟป้อมร้องเพลงนะคะก็พลาดไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่าเป็นทั้งละครเพลงแล้วก็เกี่ยวกับอาหารด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ดูด้านล่างเลยค่ะอยู่ใน description box ข้างล่างแล้วนะคะในวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาป้อมอีกครั้งมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอยากให้วิวพาไปทำอะไรอีกอยากให้วิวพาไปเจอใครหรืออะไรยังไงคอมเมนต์มาด้านล่างค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเป็นไงคิดถึงเสียงวิวกันไหมคะเป็นหนึ่งคลิปที่รู้สึกว่าตัวเองแทบไม่ได้พูดอะไรเลยนะเพราะว่ามัวแต่นั่งอ้าปากค้างนะคะเป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยคือก็ไม่รู้จะไปหาอ่านเองจากไหนอะไรยังไงนะคะเอาเป็นว่าอย่างแรกนะคะก็ขอบคุณร้านอาหารอรรถรสซอยสุขุมวิท39นะคะที่ให้เรามาชิมอาหารไทยดีๆในวันนี้แล้วก็ให้ใช้สถานที่ด้วยค่ะนอกจากนี้ถ้าใครอยากติดตามผลงานของอาป้อมหรือว่าเชฟป้อมนะคะสูตรเสน่หา The Musical นะคะเล่นวันที่27กันยายนถึง6ตุลาคม2562นะคะก็มีรอบสุดสัปดาห์นะคะวันศุกร์เย็นวันเสาร์บ่ายเสาร์เย็นอาทิตย์บ่ายอาทิตย์เย็นทั้งหมดแค่10 รอบด้วยกันนะคะพลาดแล้วพลาดเลยดังนั้นถ้าใครสนใจนะคะรายละเอียดอยู่ด้านล่างเลยใน description box นะคะรีบจองบัตรค่ะทุกคนสำหรับวันนี้วิวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ